สวัสดีค่ะชนภัสสรอายุ65ปีอดีตเจ้าของร้านอาหารเล็กๆที่เคยตื่นเช้ามาเพื่อปรุงอาหารให้ลูกค้าด้วยรอยยิ้มทุกวันวันนี้ฉันอยากชวนทุกคนมาค้นพบความสุขและพลังในวัยเกษียณไปด้วยกันถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตหลังเกษียณเหมือนรถที่ค่อยๆชะลอตัวลงหรือบางวันรู้สึกเหมือนขาดแรงขับเคลื่อนฉันอยากบอกว่าชีวิตวัยนี้สามารถเป็นช่วงเวลาที่เปล่งประกายที่สุดได้ค่ะฉันเคยคิดว่าการเกษียณคือการนั่งพักเฉยๆรอเวลาผ่านไปแต่เมื่อฉันเริ่มเปลี่ยนมุมมองและลองทำสิ่งใหม่ๆชีวิตของฉันก็เหมือนได้เกิดใหม่เลยวัยเกษียณไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ลองนึกภาพตัวคุณกำลังเต้นรำในคลาสออกกำลังกายที่เต็มไปด้วยเพื่อนใหม่หรือเดินป่ากับกลุ่มคนที่เพิ่งเจอจากงานอาสาสมัครมันไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวร่างกายแต่เป็นการจุดไฟในใจให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งถ้าคุณอยากรู้ว่าฉันเปลี่ยนจากคนที่เคยรู้สึกเฉื่อยชาเป็นคนที่ตื่นเต้นกับทุกเช้าได้ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้นะคะเพราะฉันจะเล่าทุกเคล็ดลับให้ฟังและถ้าคุณอยากสนับสนุนให้ฉันทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปช่วยกดลิงก์สนับสนุนในคำอธิบายคลิปด้วยนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะย้อนกลับไปในช่วงแรกของการเกษียณฉันจำได้ว่าตัวเองรู้สึกเหมือนมีเวลาว่างมากเกินไปจนบางครั้งรู้สึกว่างเปล่าและไม่รู้จะทำอะไรดีฉันเคยถามตัวเองว่าชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อไปความรู้สึกนั้นมันหนักหน่วงนะคะเหมือนเราสูญเสียเป้าหมายที่เคยมีแต่แล้ววันหนึ่งฉันตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ฉันเริ่มมองหาสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาเช่นการออกกำลังกายเบาๆอย่างการเดินในสวนสาธารณะตอนเช้าการหยิบหนังสือที่เคยวางทิ้งไว้มานานมาอ่านหรือแม้แต่การสมัครคอร์สเรียนทักษะใหม่ๆเช่นการถ่ายรูปฉันพบว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่ยังทำให้จิตใจสดชื่นและมีความสุขมากขึ้นด้วยคุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าชีวิตเหมือนหยุดนิ่งแล้วคุณทำอะไรเพื่อก้าวผ่านมันมาได้บ้างลองแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะฉันอยากรู้ว่าคุณกำลังเผชิญกับอะไรหรือเคยเจออะไรที่คล้ายกันบ้างเราสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและให้กำลังใจกันได้ค่ะฉันเชื่อว่าการได้พูดคุยและแบ่งปันจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นลองนึกถึงสิ่งที่คุณเคยฝันอยากทำแต่ไม่มีเวลาเช่นการวาดภาพการเล่นดนตรีหรือการเดินทางไปสถานที่ที่คุณอยากไปมานานวัยเกษียณคือโอกาสทองที่คุณจะได้ทำสิ่งเหล่านั้นจริงๆการเปลี่ยนมุมมองจากฉันเกษียณแล้วฉันแก่แล้วเป็นฉันมีเวลาและอิสระที่จะทำสิ่งที่ฉันรักสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างสิ้นเชิงฉันเองก็เคยกลัวการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันค่ะกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้กลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจแต่เมื่อฉันยอมรับและเปิดใจฉันพบว่ามีสิ่งดีๆมากมายรออยู่เช่นเพื่อนใหม่ที่เจอในคลาสเรียนความภูมิใจที่ได้ลองทำอะไรด้วยตัวเองและความสุขเล็กๆที่เกิดจากการได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการคุณล่ะคะลองคิดดูว่ามีอะไรที่คุณอยากลองทำในวัยเกษียณนี้บ้างไม่ต้องรีบร้อนนะคะค่อยๆคิดค่อยๆลองแล้วแชร์ในคอมเมนต์ได้เลยฉันเชื่อว่าเราทุกคนมีพลังและความสามารถที่จะสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีความหมายในวัยนี้ได้มาเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่นี้ไปด้วยกันเถิดค่ะคราวนี้ฉันอยากพาคุณมาลบภาพจำเก่าๆที่ทำให้เราคิดว่าวัยเกษียณคือการชะลอตัวลงค่ะสมัยก่อนฉันเองก็เคยติดอยู่ในกรอบความคิดว่าเกษียณแล้วต้องนั่งเฉยๆดูโทรทัศน์ทั้งวันหรือแค่รดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆแต่รู้ไหมคะความคิดแบบนั้นมันเหมือนผ้าม่านหนาที่บังแสงสว่างของชีวิตเราเอาไว้พอฉันฉีกผ้าม่านนี้ออกฉันพบว่าวัยเกษียณคือช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีพลังและมีความหมายมากขึ้นฉันเคยอ่านข้อมูลที่น่าสนใจมาว่าคนที่เคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอในวัยเกษียณมีโอกาสอายุยืนขึ้นถึง7 ปีเลยนะคะและไม่ใช่แค่เรื่องอายุยืนอย่างเดียวนะการเคลื่อนไหวร่างกายช่วยให้สมองของเราคิดได้แจ่มใสอารมณ์ดีขึ้นและยังลดความเสี่ยงจากโรคเรื้อรังอย่างเบาหวานหรือโรคหัวใจได้ด้วยลองนึกภาพร่างกายของเราเหมือนเครื่องยนต์ถ้าเราหมั่นเติมน้ำมันดีๆและขับเคลื่อนมันอย่างสม่ำเสมอมันก็จะพาเราไปได้ไกลและราบรื่นใช่ไหมคะฉันจำได้ว่าเมื่อ3 ปีก่อน
ฉันไปเจอคุณป้าคนหนึ่งในคลาสโยคะที่ชุมชนจัดขึ้นคุณป้าอายุ70แล้วแต่ร่างกายยืดหยุ่นราวกับสาววัย30เธอบอกว่านภสรการเคลื่อนไหวคือยาวิเศษที่ทำให้ฉันรู้สึกเป็นตัวเองอีกครั้งฟังแล้วฉันรู้สึกตื่นเต้นและอยากลองบ้างฉันเริ่มจากเดินเล่นรอบสวนสาธารณะใกล้บ้านวันละ20 นาทีตอนแรกก็รู้สึกไม่ขานิดหน่อยแต่หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ฉันเริ่มสนุกและรู้สึกแข็งแรงขึ้นจนตอนนี้ฉันลงแข่งเดินเร็วในงานชุมชนได้เลยนะคะถ้าคุณกำลังคิดว่าฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีอยากให้คุณลองแชร์ความคิดของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะคุณอยากลองทำอะไรใหม่ๆในวัยเกษียณนี้บ้างการแบ่งปันจะช่วยจุดประกายให้ทั้งตัวคุณและคนอื่นๆนะคะอาจจะเริ่มจากอะไรง่ายๆเช่นเดินเล่นตอนเช้าหรือลองเต้นตามเพลงที่ชอบในห้องนั่งเล่นก็ได้ค่ะการเคลื่อนไหวไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายอย่างเดียวนะคะมันเหมือนการสะกิดจิตวิญญาณของเราให้ตื่นขึ้นมาลองนึกถึงสมัยที่คุณยังสาวหรือหนุ่มน้อยคุณเคยเต้นรำในงานปาร์ตี้จนลืมเวลาหรือหัวเราะกับเพื่อนจนน้ำตาไหลไหมคะความรู้สึกมีชีวิตชีวาแบบนั้นยังคงอยู่ในตัวคุณมันอาจจะหลบอยู่ในมุมเล็กๆของหัวใจรอให้คุณเรียกมันออกมาวัยเกษียณคือโอกาสที่เราจะได้ปลุกความรู้สึกนั้นให้กลับมาสดใสอีกครั้งฉันอยากชวนคุณหลับตาแล้วจินตนาการว่าคุณกำลังทำสิ่งที่รักคุณเห็นภาพอะไรคะอาจจะเป็นการร้องเพลงปลูกต้นไม้หรือเดินเล่นริมแม่น้ำคุณเห็นตัวเองยิ้มกว้างแค่ไหนลองเขียนภาพนั้นลงในสมุดแล้วเริ่มทำมันจริงๆค่ะทุกก้าวเล็กๆที่คุณก้าวออกไปคือการเติมพลังให้ชีวิตฉันเคยเจอคุณตาคนหนึ่งในชุมชนอายุ75 ปีแล้วแต่ยังขี่จักรยานไปตลาดทุกเช้าระยะทางไปกลับเกือบ5 กิโลเมตรเลยค่ะเขาบอกว่าการขี่จักรยานทำให้ฉันรู้สึกอิสระได้เจอเพื่อนฝูงได้สูดอากาศบริสุทธิ์ฟังแล้วฉันรู้สึกว่าวัยเกษียณไม่ใช่เวลาที่เราจะนั่งนิ่งๆแต่เป็นเวลาที่เราจะได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการคุณตาคนนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันลองขี่จักรยานบ้างตอนแรกก็กลัวล้มแต่พอฝึกไปสักพักฉันรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างในใจมันเหมือนได้เป็นเด็กอีกครั้งเลยค่ะการเคลื่อนไหวไม่จำเป็นต้องหนักหน่วงหรือต้องไปโรงยิมนะคะอาจจะเป็นการเดินเล่นรอบหมู่บ้านการยืดเส้นยืดสายตอนเช้าหรือแม้แต่การเต้นในครัวขณะทำอาหารฉันชอบเปิดเพลงเก่าๆแล้วเต้นไปทำอาหารไปมันทำให้รู้สึกสนุกและลืมความเหนื่อยไปเลยคุณลองนึกดูสิคะว่ามีกิจกรรมอะไรที่คุณทำแล้วรู้สึกมีความสุขลองแชร์ในช่องคอมเมนต์นะคะฉันอยากรู้ว่าเพลงหรือกิจกรรมไหนที่ทำให้คุณยิ้มได้บ้างอีกอย่างที่ฉันพบว่าช่วยได้มากคือการเข้าร่วมกลุ่มหรือชุมชนที่มีกิจกรรมต่างๆเช่นกลุ่มเดินป่ากลุ่มร้องเพลงหรือกลุ่มทำงานฝีมืออย่างฉันเคยเข้าร่วมกลุ่มถักผ้าพันคอในชุมชนตอนแรกก็ทำไม่เป็นเลยแต่พี่ๆในกลุ่มสอนให้มันไม่ใช่แค่เรื่องถักผ้าแต่มันคือการได้คุยกันได้หัวเราะและรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวคุณเคยลองเข้าร่วมกลุ่มอะไรแบบนี้บ้างไหมคะลองเล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์นะคะอาจจะเป็นกลุ่มที่คุณเคยเจอหรือกลุ่มที่คุณอยากลองเข้าร่วมดูการเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับวัยเกษียณเป็นเหมือนการเปิดประตูสู่โลกใหม่จากที่เคยคิดว่าเราต้องพักผ่อนเฉยๆฉันเริ่มมองว่าเราสามารถเรียนรู้สร้างสรรค์และเติบโตได้ในทุกวันฉันอยากชวนคุณลองตั้งเป้าหมายเล็กๆเช่นเดินให้ได้ 3,000 ก้าวต่อวันหรือลองทำอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อนคุณเคยอยากลองทำอะไรที่ยังไม่ได้ทำบ้างคะแชร์ในคอมเมนต์เลยนะคะการเขียนมันออกมาจะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดขึ้นสุดท้ายนี้ฉันอยากบอกว่าวัยเกษียณไม่ใช่การชะลอตัวแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เราสามารถกำหนดเองได้ลองมองตัวเองในกระจกแล้วบอกตัวเองว่าฉันยังมีพลังและฉันจะใช้มันให้คุ้มค่าคุณจะรู้สึกถึงไฟในใจที่เริ่มลุกโชนขึ้นมาลองก้าวเล็กๆออกไปแล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตในวัยนี้สวยงามและเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ค่ะไปต่อกันในส่วนถัดไปเลยนะคะหลังจากที่เราได้ลบภาพจำเก่าๆว่าวัยเกษียณคือการชะลอตัวไปแล้วคราวนี้ฉันอยากชวนคุณมาค้นหาความหลงใหลที่ซ่อนอยู่ในใจกันค่ะ
คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีบางสิ่งที่คุณอยากทำมานานแต่ชีวิตที่วุ่นวายในอดีตทำให้มันถูกพับเก็บไว้ในลิ้นชักของความฝันวัยเกษียณคือโอกาสทองที่เราจะได้เปิดลิ้นชักนั้นออกมาและปล่อยให้ความหลงใหลของเราส่องแสงอีกครั้งฉันเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกว่างเปล่าหลังเกษียณแต่เมื่อฉันเริ่มสำรวจสิ่งที่ทำให้ใจเต้นแรงชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงตอนที่ฉันเกษียณใหม่ๆฉันรู้สึกเหมือนมีเวลาว่างมากเกินไปจนบางวันนั่งมองนาฬิกาแล้วคิดว่าวันนี้จะทำอะไรดีมันเหมือนมีช่องว่างในใจที่รอให้เติมเต็มวันหนึ่งฉันเดินผ่านร้านขายของเก่าแถวบ้านเห็นแผ่นเสียงเพลงเก่าๆวางอยู่มันทำให้นึกถึงสมัยสาวๆที่ชอบเต้นรำกับเพื่อนๆในงานปาร์ตี้ความทรงจำนั้นเหมือนแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามาในใจฉันตัดสินใจสมัครเรียนเต้นรำแบบกลุ่มแซลซ่าค่ะตอนแรกก็เขินมากเพราะกลัวเต้นผิดจังหวะแต่พอได้ลองสักพักฉันรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างความสนุกและรอยยิ้มของเพื่อนในคลาสทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวามีงานวิจัยบอกว่าการทำกิจกรรมที่ต้องพบปะผู้คนเช่นการเต้นรำหรือทำงานกลุ่มช่วยลดความรู้สึกเหงาและเพิ่มความสุขได้ถึง 20% เลยนะคะคุณล่ะคะมีอะไรที่เคยทำให้ใจคุณเต้นแรงบ้างลองแชร์ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะอาจจะเป็นงานอดิเรกเก่าๆหรือสิ่งใหม่ที่คุณอยากลองฉันอยากรู้เรื่องราวของคุณเพราะการแบ่งปันจะช่วยจุดประกายให้กันและกันได้ค่ะการค้นหาความหลงไหลเหมือนการเดินทางเข้าไปในส่วนลับของหัวใจเราเองมันอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นการหยิบผู้กันมาวาดรูปการลองเล่นดนตรีหรือการปลูกดอกไม้ที่คุณเคยอยากลองฉันจำได้ว่าหลังจากเรียนเต้นรำได้สักพักฉันเริ่มอยากลองอะไรใหม่ๆอีกฉันสมัครเป็นอาสาสมัครสอนเด็กๆในชุมชนทำอาหารง่ายๆเช่นขนมปังแผ่นไทยแยมหรือสลัดผักทุกครั้งที่เห็นแววตาใสๆของเด็กๆและรอยยิ้มเมื่อพวกเขาทำสำเร็จฉันรู้สึกเหมือนหัวใจของฉันเต็มไปด้วยแสงสว่างมันทำให้ฉันรู้สึกมีคุณค่าและมีพลังอย่างบอกไม่ถูกคุณเคยทำอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะลองเล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์นะคะอาจจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นหรืองานอดิเรกที่ทำให้คุณยิ้มได้การได้แบ่งปันจะช่วยให้เราค้นพบไอเดียใหม่ๆและรู้สึกว่าเราไม่ได้เดินทางคนเดียวแนวคิดเรื่องการมีชีวิตชีวาในวัยเกษียณ Active Aging ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเดียวแต่เป็นการใช้ชีวิตที่มีเป้าหมายและความหมายลองนึกถึงตัวคุณในอีก5 ปีข้างหน้าคุณอยากเห็นตัวเองเป็นคนแบบไหนฉันเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆเช่นเดินให้ได้วันละ 5,000 ก้าวหรือลองสูตรอาหารใหม่ทุกสัปดาห์มันเหมือนการสะกิดตัวเองให้ตื่นเต้นกับชีวิตทุกวันฉันอยากชวนคุณลองตั้งเป้าหมายเล็กๆของตัวเองดูคุณอยากเริ่มอะไรลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะการเขียนเป้าหมายลงจะช่วยให้มันชัดเจนขึ้นค่ะฉันเคยเจอเพื่อนในกลุ่มอาสาสมัครคนหนึ่งชื่อพี่สมจิตอายุ68 ปีพี่สมจิตเล่าว่าเมื่อก่อนเธอไม่เคยคิดจะทำอะไรนอกจากดูแลบ้านแต่หลังเกษียณเธอเริ่มลองปลูกผักสวนครัวในกระถางเล็กๆหน้าบ้านจากกระถางเดียวตอนนี้สวนของเธอเต็มไปด้วยผักกาดมะเขือและโหระพาเธอบอกว่าการได้เห็นผักที่ตัวเองปลูกงอกขึ้นมามันเหมือนเห็นชีวิตของตัวเองเติบโตไปด้วยเรื่องราวของพี่สมจิตทำให้ฉันตระหนักว่าความหลงใหลไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แค่อะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตก็เพียงพอแล้วคุณลองนึกดูสิคะว่ามีกิจกรรมอะไรที่คุณอยากลองแต่ยังไม่ได้เริ่มแชร์ในคอมเมนต์เลยนะคะอาจจะเป็นการถ่ายรูปการเขียนเรื่องสั้นหรืออะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันเรียกคุณอยู่การเริ่มต้นอาจดูน่ากลัวแต่ลองก้าวเล็กๆออกไปคุณจะพบว่ามันสนุกกว่าที่คิดอีกสิ่งที่ช่วยฉันค้นหาความหลงใหลคือการเข้าร่วมกลุ่มในชุมชนฉันเคยเข้าร่วมกลุ่มเดินป่าเล็กๆที่เดินแค่ 2-3 กิโลเมตรในสวนสาธารณะการได้เห็นต้นไม้เขียวๆได้ยินเสียงนกร้องและได้คุยกับเพื่อนใหม่มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลังชีวิตกลุ่มแบบนี้มีเยอะนะคะเช่นกลุ่มร้องเพลงประสานเสียงกลุ่มวาดรูปหรือกลุ่มทำงานฝีมือคุณเคยลองเข้าร่วมกลุ่มอะไรแบบนี้บ้างไหมลองเล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์นะคะฉันอยากรู้ว่ากลุ่มแบบไหนที่คุณสนใจ
การค้นหาความหลงใหลเหมือนการจุดเทียนในที่มืดมันอาจเริ่มจากแสงเล็กๆแต่ถ้าเราดูแลมันดีๆมันจะสว่างไสวไปทั่วทั้งใจลองนึกภาพตัวคุณกำลังทำสิ่งที่รักคุณรู้สึกอย่างไรหัวใจคุณเต้นแรงแค่ไหนฉันอยากให้คุณลองหลับตาแล้วนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยมีความสุขมากๆอาจจะเป็นตอนที่คุณหัวเราะกับครอบครัวหรือตอนที่ทำอะไรสำเร็จด้วยตัวเองความรู้สึกนั้นยังอยู่ในตัวคุณและวัยเกษียณคือเวลาที่เราจะได้เรียกมันกลับมาฉันอยากเล่าเรื่องของตัวเองเพิ่มอีกนิดค่ะหลังจากที่ฉันเริ่มเต้นรำและเป็นอาสาสมัครฉันลองสมัครเรียนถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือตอนแรกก็กลัวว่าจะยากแต่ครูสอนใจดีมากฉันเริ่มจากถ่ายรูปดอกไม้ในสวนแล้วค่อยๆลองถ่ายภาพท้องฟ้ายามเย็นตอนนี้ฉันมีอัลบั้มรูปที่เต็มไปด้วยความทรงจำสวยๆทุกครั้งที่ดูรูปฉันรู้สึกเหมือนได้ย้อนไปในช่วงเวลานั้นมันทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีค่าและเต็มไปด้วยความหมายคุณเคยลองทำอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบนี้บ้างไหมลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะฉันอยากได้แรงบันดาลใจจากคุณด้วยการค้นหาความหลงใหลไม่ใช่การวิ่งหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไปบางครั้งมันอาจเป็นการนั่งเงียบๆเขียนบันทึกการร้องเพลงในห้องน้ำหรือการช่วยเพื่อนบ้านรดน้ำต้นไม้สิ่งสำคัญคือมันทำให้คุณรู้สึกมีพลังและมีความสุขฉันอยากชวนคุณลองถามตัวเองว่าอะไรที่ทำให้ฉันยิ้มได้แล้วลองทำมันดูอาจจะเริ่มจากวันละ10 นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นคุณจะพบว่าชีวิตในวัยเกษียณไม่ใช่แค่การรอเวลาแต่เป็นการเติมเต็มทุกวันด้วยความรักและความหมายก่อนจะไปต่อในส่วนถัดไปฉันอยากชวนคุณลองทำอะไรสักอย่างที่คุณรักในสัปดาห์นี้ลองบอกฉันในคอมเมนต์ว่าคุณจะทำอะไรนะคะอาจจะเป็นการเดินเล่นในสวนการลองสูตรอาหารใหม่หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ใจคุณเต้นแรงฉันเชื่อว่าทุกก้าวที่คุณก้าวออกไปจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่สว่างไสวและเต็มไปด้วยพลังไปต่อกันในส่วนถัดไปเลยค่ะหลังจากที่เราได้ค้นหาความหลงใหลและจุดไฟในใจกันไปแล้วคราวนี้ฉันอยากชวนคุณมาดูแลร่างกายของเราด้วยการกินอาหารที่ดีค่ะเพราะร่างกายของเราเหมือนบ้านที่เราอาศัยอยู่ถ้าเราดูแลมันดีบ้านหลังนี้ก็จะแข็งแรงและทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขไปนานๆสมัยที่ฉันยังทำร้านอาหารฉันยุ่งมากจนแทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองบางวันกินแต่อาหารที่เหลือจากร้านหรือแค่ขนมปังกับกาแฟแต่หลังจากเกษียณฉันตัดสินใจเปลี่ยนใหม่และพบว่าการกินดีไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพแต่เป็นการเติมพลังให้ทั้งร่างกายและจิตใจของเราฉันเคยอ่านข้อมูลที่น่าสนใจมาว่าการกินอาหารที่มีผักผลไม้หลากสีธัญพืชและโปรตีนที่ดีช่วยให้เรามีพลังมากขึ้นและลดความเสี่ยงจากโรคต่างๆได้เช่นโรคหัวใจหรือเบาหวานแถมยังช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสและสมองทำงานได้ดีขึ้นด้วยคุณลองนึกภาพร่างกายของเราเหมือนสวนสวยๆที่ต้องการน้ำและปุ๋ยดีๆการกินอาหารที่ดีก็เหมือนการรดน้ำและใส่ปุ๋ยให้สวนนี้เติบโตอย่างงดงามตอนที่ฉันเริ่มเปลี่ยนฉันไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกันนะคะเพราะมันอาจจะยากเกินไปฉันเริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นดื่มน้ำให้ได้วันละ8 แก้วและลดของทอดลงฉันจำได้ว่าตอนแรกแค่พยายามดื่มน้ำให้ครบก็รู้สึกเหมือนเป็นภารกิจใหญ่แล้วแต่พอทำไปสักพักฉันเริ่มรู้สึกสดชื่นขึ้นผิวก็ดูดีขึ้นด้วยคุณรู้ไหมคะว่าการดื่มน้ำเพียงพอช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้นและยังทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าด้วยลองนึกถึงมื้ออาหารที่คุณชอบแล้วคิดว่าคุณจะปรับมันให้ดีต่อสุขภาพได้ยังไงลองแชร์ไอเดียในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะฉันอยากรู้ว่าคุณมีวิธีไหนที่ทำให้การกินดีกลายเป็นเรื่องสนุกฉันชอบทำสลัดง่ายๆที่บ้านค่ะซื้อผักจากตลาดแถวบ้านเช่นผักกาดหอมมะเขือเทศและแตงกวาแล้วใส่น้ำสลัดที่ทำเองจากน้ำมันมะกอกและมะนาวมันทั้งสดอร่อยและประหยัดด้วยฉันพบว่าการทำอาหารเองทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังสร้างอะไรดีๆให้ตัวเองทุกครั้งที่กินผักใบเขียวหรือผลไม้สดฉันรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังขอบคุณฉันมันเหมือนการส่งความรักให้ตัวเองจากภายในคุณเคยลองทำอาหารจานไหนที่ทำให้รู้สึกดีแบบนี้บ้างไหมลองเล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์นะคะฉันอยากได้สูตรเด็ดจากคุณด้วยการกินดีไม่ใช่การกีดกันตัวเองจากของอร่อยนะคะ
แต่เป็นการเลือกสิ่งที่ทั้งอร่อยและดีต่อร่างกายฉันยังกินของหวานบ้างเช่นขนมไทยหรือผลไม้หวานแต่ฉันพยายามกินในปริมาณที่พอดีฉันเคยเจอพี่แดงเพื่อนในกลุ่มเดินป่าอายุ67ปีพี่แดงเล่าว่าเธอเคยชอบกินน้ำอัดลมมากแต่หลังจากเปลี่ยนมากินน้ำสมุนไพรเช่นน้ำใบเตยหรือน้ำมะตูมเธอรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นและนอนหลับดีขึ้นด้วยเรื่องของพี่แดงทำให้ฉันคิดว่าการเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างความแตกต่างใหญ่ได้คุณมีอาหารหรือเครื่องดื่มที่อยากลองเปลี่ยนเพื่อสุขภาพบ้างไหมลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะอาจจะเป็นอะไรที่คุณอยากลองทำดูอีกสิ่งที่ช่วยฉันมากคือการวางแผนมื้ออาหารล่วงหน้าฉันจะจดไว้ว่าสัปดาห์นี้อยากกินอะไรบ้างเช่นผัดผักรวมปลานึ่งหรือข้าวกล้องกับแกงเห็ดวิธีนี้ช่วยให้ฉันไม่ต้องคิดหนักตอนหิวและยังช่วยประหยัดเงินด้วยเพราะซื้อของตามที่จดไว้คุณลองนึกดูสิคะว่ามีอาหารจานไหนที่คุณอยากลองทำบ้างลองบอกฉันในคอมเมนต์นะคะถ้าคุณอยากได้สูตรอาหารง่ายๆที่ฉันใช้ฉันยินดีแชร์ให้เลยการกินดีเหมือนการเติมเชื้อเพลิงให้ร่างกายของเราเป็นรถที่พร้อมพาเราไปทุกที่ลองจินตนาการว่าทุกคำที่คุณกินคือการเติมพลังให้ตัวเองคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อเลือกกินสิ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงฉันอยากให้คุณหลับตาแล้วนึกถึงมื้ออาหารที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพคุณเห็นอะไรบนจานคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อได้กินมันความรู้สึกนั้นคือของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเองและวัยเกษียณคือเวลาที่เราจะได้ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ฉันอยากเล่าเพิ่มอีกนิดค่ะครั้งหนึ่งฉันไปงานชุมชนที่มีการสอนทำอาหารเพื่อสุขภาพฉันได้เรียนรู้วิธีทำน้ำสลัดจากโยเกิร์ตธรรมชาติมันง่ายมากแค่ผสมโยเกิร์ตกับน้ำมะนาวและน้ำผึ้งนิดหน่อยฉันเอากลับมาลองทำที่บ้านแล้วรู้สึกเหมือนเป็นเชฟมืออาชีพเลยค่ะการได้ลองอะไรใหม่ๆในครัวทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นและมันยังช่วยให้ฉันกินผักได้เยอะขึ้นด้วยคุณเคยลองสูตรอาหารใหม่ๆที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นบ้างไหมลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะฉันอยากได้ไอเดียจากคุณสุดท้ายนี้ฉันอยากบอกว่าการกินดีไม่ใช่เรื่องยากและไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่เริ่มจากก้าวเล็กๆเช่นเพิ่มผักในมื้ออาหารลดน้ำตาลลงนิดหน่อยหรือลองดื่มน้ำสมุนไพรแทนน้ำหวานคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายและจิตใจฉันอยากชวนคุณลองเลือกอาหารดีๆสักอย่างในสัปดาห์นี้ลองบอกฉันในคอมเมนต์ว่าคุณจะลองอะไรนะคะฉันเชื่อว่าทุกคำที่คุณเลือกกินคือการลงทุนให้ชีวิตในวัยเกษียณเต็มไปด้วยพลังและความสุขไปต่อกันในส่วนถัดไปเลยค่ะหลังจากที่เราได้บำรุงร่างกายด้วยการกินอาหารดีๆไปแล้วคราวนี้ฉันอยากชวนคุณมาดูแลจิตใจของเรากันค่ะเพราะจิตใจที่เข้มแข็งและสงบคือหลักฐานของความสุขที่ยั่งยืนวัยเกษียณบางครั้งอาจมาพร้อมกับความกังวลเช่นกลัวว่าชีวิตจะไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเหมือนเมื่อก่อนฉันเองก็เคยผ่านช่วงเวลาแบบนั้นแต่เมื่อฉันเริ่มหาวิธีดูแลจิตใจฉันพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอกแต่เกิดจากภายในตัวเราเองตอนที่ฉันเกษียณใหม่ๆฉันจำได้ว่ามีหลายคืนที่นอนไม่หลับเพราะในหัวเต็มไปด้วยความคิดว่าชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อไปหรือฉันจะมีประโยชน์อะไรอีกความกังวลเหล่านั้นเหมือนเมฆหนาที่บดบังแสงในใจวันหนึ่งฉันตัดสินใจลองนั่งสมาธิ Meditation วันละ10 นาทีตอนแรกมันยากมากค่ะเพราะจิตใจของฉันเหมือนลิงที่กระโดดไปมาแต่พอฝึกไปสักพักฉันเริ่มรู้สึกสงบและมองโลกในแง่บวกมากขึ้นมีข้อมูลบอกว่าการฝึกสติ Mindfulness ช่วยลดความเครียดได้ถึง 30% และยังช่วยให้นอนหลับดีขึ้นด้วยคุณเคยลองวิธีอะไรที่ช่วยให้จิตใจสงบลงบ้างคะลองแชร์ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะฉันอยากได้ไอเดียจากคุณด้วยการดูแลจิตใจเหมือนการรดน้ำต้นไม้ในใจของเราถ้าเราดูแลมันดีต้นไม้ต้นนี้จะเติบโตและให้ร่มเงาแก่เราฉันเริ่มจากการเขียนบันทึกขอบคุณสิ่งดีๆในแต่ละวันเช่นรอยยิ้มของเพื่อนบ้านแสงแดดอุ่นๆยามเช้าหรือแม้แต่กลิ่นหอมของข้าวที่หุงใหม่การเขียนสิ่งเหล่านี้เหมือนการสะสมความสุขเล็กๆที่ทำให้ใจฉันอบอุ่นขึ้นทุกวันคุณเคยลองเขียนอะไรที่ทำให้รู้สึกขอบคุณบ้างไหมลองเล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์นะคะ
อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่ทำให้คุณยิ้มได้ฉันอยากชวนคุณลองจินตนาการภาพนี้ดูค่ะลองนึกถึงตัวคุณนั่งอยู่ในที่เงียบๆอาจจะเป็นมุมโปรดในบ้านหรือใต้ต้นไม้ใหญ่คุณหายใจเข้าลึกๆแล้วรู้สึกเหมือนทุกอย่างในโลกนี้ลงตัวความกังวลค่อยๆจางหายไปคุณรู้สึกถึงความสงบที่ไหลผ่านร่างกายความรู้สึกนี้คือของขวัญที่คุณสร้างให้ตัวเองได้และวัยเกษียณคือช่วงเวลาที่เรามีอิสระในการมอบของขวัญนี้ให้ตัวเองทุกวันคุณอยากลองวิธีไหนเพื่อสร้างความสงบในใจลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะฉันอยากรู้ว่าคุณมีมุมสงบของตัวเองที่ไหนนอกจากการนั่งสมาธิและเขียนบันทึกฉันยังพบว่าการทำกิจกรรมที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้จิตใจสดชื่นได้มากฉันเริ่มลองวาดรูปด้วยสีน้ำเมื่อ2 ปีก่อนตอนแรกก็กลัวว่าจะวาดไม่สวยแต่ครูในคลาสบอกว่าไม่ต้องสวยแค่วาดจากใจก็พอฉันเลยลองวาดดอกไม้ที่เห็นในสวนถึงจะไม่เหมือนจริงมากแต่ทุกครั้งที่เห็นภาพนั้นฉันรู้สึกภูมิใจมันเหมือนการบอกตัวเองว่าฉันยังทำอะไรใหม่ๆได้คุณมีงานอดิเรกอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบนี้บ้างลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะอาจจะเป็นการถักนิตติ้งเขียนกลอนหรืออะไรก็ได้ที่คุณรักฉันเคยเจอคุณลุงชื่อลุงสมานในกลุ่มวาดรูปลุงสมานอายุ72 ปีแต่เขาเริ่มหัดวาดรูปตอนอายุ65เขาบอกว่าการวาดรูปทำให้ฉันลืมความกังวลและรู้สึกเหมือนได้คุยกับตัวเองภาพวาดของลุงสมานอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกเรื่องราวของลุงสมานทำให้ฉันคิดว่าการดูแลจิตใจไม่ใช่แค่การทำให้สงบแต่รวมถึงการให้พื้นที่ตัวเองได้แสดงออกและเติบโตคุณเคยลองทำอะไรที่ทำให้รู้สึกได้เชื่อมต่อกับตัวเองบ้างไหมลองเล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์นะคะฉันอยากได้แรงบันดาลใจจากคุณอีกวิธีที่ช่วยฉันมากคือการอยู่กับธรรมชาติฉันชอบนั่งมองต้นไม้ในสวนหรือฟังเสียงลมที่พัดผ่านธรรมชาติมีพลังวิเศษที่ทำให้จิตใจเราสงบลงได้อย่างน่าประหลาดฉันเคยลองเดินเท้าเปล่าเหยียบหญ้าในสวนตอนเช้ามันรู้สึกเหมือนได้เชื่อมต่อกับโลกใบนี้คุณเคยมีช่วงเวลาแบบนี้บ้างไหมที่รู้สึกว่าโลกนี้ช่างสวยงามลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะอาจจะเป็นสถานที่ที่คุณชอบไปหรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสงบการดูแลจิตใจยังรวมถึงการให้อภัยตัวเองและผู้อื่นด้วยค่ะฉันเคยโทษตัวเองที่ไม่ได้ทำบางอย่างในอดีตเช่นไม่ได้เรียนต่อหรือไม่ได้เดินทางมากกว่านี้แต่เมื่อฉันเริ่มฝึกให้อภัยตัวเองฉันรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกการให้อภัยเหมือนการปลดโซ่ที่ผูกใจเราไว้คุณมีอะไรที่อยากปล่อยวางบ้างไหมลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะไม่ต้องลงรายละเอียดก็ได้แค่เขียนว่าฉันอยากปล่อยวางก็ช่วยให้ใจเบาขึ้นแล้วสุดท้ายนี้ฉันอยากบอกว่าการดูแลจิตใจไม่ใช่เรื่องยากแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นหายใจลึกๆสัก3 ครั้งเมื่อรู้สึกเครียดเขียนสิ่งที่ขอบคุณวันละข้อหรือใช้เวลากับสิ่งที่รักฉันอยากชวนคุณลองทำอะไรสักอย่างเพื่อจิตใจของคุณในสัปดาห์นี้ลองบอกฉันในคอมเมนต์ว่าคุณจะลองอะไรนะคะอาจจะเป็นการนั่งเงียบๆ5 นาทีหรือวาดรูปศักยภาพฉันเชื่อว่าทุกก้าวที่คุณทำคือการเติมแสงสว่างให้จิตใจและทำให้วัยเกษียณของเราสวยงามยิ่งขึ้นไปต่อกันในส่วนถัดไปเลยค่ะถึงตอนนี้เราได้เดินทางด้วยกันมาผ่านหลายขั้นตอนของการใช้ชีวิตในวัยเกษียณที่เต็มไปด้วยพลังและความหมายจากการจุดประกายแรงบันดาลใจลบภาพจำเก่าๆค้นหาความหลงไหลดูแลร่างกายด้วยอาหารดีๆและบำรุงจิตใจให้สงบและเข้มแข็งฉันหวังว่าคุณจะรู้สึกเหมือนได้เปิดประตูสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้วัยเกษียณไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความสมบูรณ์ของชีวิตที่เราสามารถออกแบบเองได้ฉันอยากย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวของฉันจากวันที่ฉันรู้สึกว่างเปล่าและไม่รู้จะใช้เวลาวัยเกษียณยังไงฉันค่อยๆค้นพบว่าการใช้ชีวิตอย่างมีพลังคือการเลือกทำในสิ่งที่ทำให้ใจเต้นแรงและดูแลทั้งร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกันทุกก้าวเล็กๆไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นในสวนลองสูตรอาหารใหม่หรือนั่งสมาธิ5 นาทีล้วนเป็นการเติมสีสันให้ชีวิตของฉันคุณล่ะคะก้าวเล็กๆอะไรที่คุณอยากลองทำในวัยเกษียณนี้
ลองแชร์ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ฉันอยากรู้ว่าเรื่องราวของฉันจุดประกายอะไรในใจคุณบ้าง การเดินทางในวัยเกษียณเหมือนการเดินบนเส้นทางที่เราสามารถเลือกทิศทางได้เอง บางวันอาจมีเมฆครึ้ม บางวันอาจมีแสงแดดส่องสว่าง แต่สิ่งสำคัญคือเรายังคงก้าวต่อไป ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่ง ฉันรู้สึกท้อเพราะคิดว่าตัวเองเรียนเต้นรำไม่ทันเพื่อนในคลาส แต่เพื่อนในกลุ่มบอกว่า ณภัสสร แค่สนุกกับมันก็พอแล้ว คำพูดนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ และตระหนักว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่ได้ลองและมีความสุขก็เพียงพอ คุณเคยมีช่วงเวลาไหนที่รู้สึกท้อ แต่มีอะไรบางอย่างทำให้คุณก้าวต่อไปได้บ้าง ลองเล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์นะคะ เรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วย ฉันอยากชวนคุณมองตัวเองในกระจก แล้วบอกตัวเองว่า ฉันมีพลัง ฉันมีค่า และฉันจะทำให้ทุกวันในวัยเกษียณของฉันมีความหมาย ลองนึกภาพตัวคุณในอีก1 ปีข้างหน้า คุณอยากเห็นตัวเองเป็นคนแบบไหน อาจจะเป็นคนที่ยิ้มกว้างในคลาสเรียนใหม่ คนที่เดินป่ากับเพื่อนใหม่ หรือคนที่รู้สึกสงบเมื่อนั่งมองพระอาทิตย์ตก ทุกความฝันนั้นเป็นไปได้ ถ้าคุณเริ่มจากก้าวเล็กๆวันนี้ คุณอยากตั้งเป้าหมายอะไรในวัยเกษียณนี้ ลองแชร์ในคอมเมนต์นะคะ การเขียนมันออกมาจะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้น ก่อนจะปิดเรื่อง ฉันอยากขอบคุณที่ร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับฉัน ทุกข้อความที่ฉันเล่ามาจากใจ และฉันหวังว่ามันจะช่วยจุดแสงเล็กๆในใจคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า และถ้าคุณอยากสนับสนุนให้ฉันทำคลิปดีๆต่อไป ช่วยกดลิงก์สนับสนุนในคำอธิบายคลิปด้วยนะคะ ฉันอยากชวนคุณลองทำอะไรสักอย่างในสัปดาห์นี้ ที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลัง ลองบอกฉันในคอมเมนต์ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ อาจจะเป็นการเดินเล่น ลองงานอดิเรกใหม่ หรือแค่นั่งเขียนสิ่งที่คุณขอบคุณ ฉันเชื่อว่าคุณมีพลังและความสามารถที่จะทำให้วัยเกษียณของคุณสว่างไสว ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ